สวัสดีครับสวัสดีครับขอสั่งส้มตำไทยหนึ่งที่ครับขอสั่งส้มตำไทยหนึ่งที่ครับได้ค่ะ ได้ค่ะ เอาเผ็ดระดับไหนดีคะ เอาเผ็ดระดับไหนดีคะ ขอเผ็ดน้อยครับขอเผ็ดน้อยครับไม่ใส่กุ้งแห้งครับไม่ใส่กุ้งแห้งครับได้ค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มตำปูปลาร้าจานละกี่บาทคะ ส้มตำปูปลาร้าจานละกี่บาทคะ จานละ50 บาทค่ะ จานละ50 บาทค่ะ เอา1 จานค่ะ เอา1 จานค่ะ ขอเผ็ดกลางๆนะคะ ขอเผ็ดกลางๆนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ทานที่นี่หรือกลับบ้านคะ ทานที่นี่หรือกลับบ้านคะ ทานที่นี่ค่ะ ทานที่นี่ค่ะ พี่ครับพี่ครับมีตำถั่วไหมครับมีตำถั่วไหมครับมีค่ะ มีค่ะ เอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยคะ เอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยคะ เอาตำถั่วเผ็ดๆเลยครับเอาตำถั่วเผ็ดๆเลยครับขอพริก10 เม็ดเลยครับขอพริก10 เม็ดเลยครับแล้วขอสั่งอกไก่ย่างหนึ่งที่ด้วยครับแล้วขอสั่งอกไก่ย่างหนึ่งที่ด้วยครับจับให้เลยค่ะ จับให้เลยค่ะ แซ่บๆแน่นอนค่ะ แซ่บๆแน่นอนค่ะ อกไก่ย่างเดี๋ยวสับให้เลยนะคะอกไก่ย่างเดี๋ยวสับให้เลยนะคะ ได้ครับได้ครับ สั่งตำข้าวโพด1 ที่ค่ะ สั่งตำข้าวโพด1 ที่ค่ะ แต่เพื่อนฉันไม่กินเผ็ดเลยค่ะ แต่เพื่อนฉันไม่กินเผ็ดเลยค่ะ อ๋อ ทำแบบไม่ใส่พริกเลยใช่ไหมคะ ทำแบบไม่ใส่พริกเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใส่พริกเลยค่ะ ไม่ใส่พริกเลยค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวล้างครกให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างครกให้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เผ็ดค่ะ จะได้ไม่เผ็ดค่ะ ขอสั่งส้มตำลาว1 จานครับขอสั่งส้มตำลาว1 จานครับได้ค่ะ ได้ค่ะ รสชาติสั่งได้นะคะ รสชาติสั่งได้นะคะ เปรี้ยวเค็มหรือหวานดีคะ เปรี้ยวเค็มหรือหวานดีคะ ขอแบบไม่ใส่ผงชูรสได้ไหมครับขอแบบไม่ใส่ผงชูรสได้ไหมครับพอดีผมแพ้ครับพอดีผมแพ้ครับได้ค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแน่นอนค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแน่นอนค่ะ พี่คะ พี่คะ ในเมนูนี้ตำซั่วคืออะไรคะ ในเมนูนี้ตำซั่วคืออะไรคะ นั่นสิคะ นั่นสิคะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ มันต่างจากส้มตำปกติยังไงหรอคะ มันต่างจากส้มตำปกติยังไงหรอคะตำซั่วคือส้มตำปูปลาร้าค่ะตำซั่วคือส้มตำปูปลาร้าค่ะ ที่ใส่เส้นขนมจีนลงไปคลุกเคล้าค่ะ ที่ใส่เส้นขนมจีนลงไปคลุกเคล้าค่ะ เส้นจะดูดน้ำปลาร้าค่ะ เส้นจะดูดน้ำปลาร้าค่ะ ทำให้รสชาติเข้มข้นนัวมากค่ะ ทำให้รสชาติเข้มข้นนัวมากค่ะ อ๋อ น่าลองจังค่ะ อ๋อ น่าลองจังค่ะ งั้นเอาตำซั่วปูปลาร้าจานหนึ่งค่ะ งั้นเอาตำซั่วปูปลาร้าจานหนึ่งค่ะ แล้วขอเพิ่มแคบหมู1 ถุงด้วยค่ะ
แล้วขอเพิ่มแคบหมู1 ถุงด้วยค่ะ ได้ค่ะ แคบหมูอยู่ตรงหน้าร้านค่ะ แคบหมูอยู่ตรงหน้าร้านค่ะ หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ สั่งตำแตง2 ถุงกลับบ้านครับ สั่งตำแตง2 ถุงกลับบ้านครับ ได้ค่ะ อยากให้แยกน้ำส้มตำไหมคะ อยากให้แยกน้ำส้มตำไหมคะ จะได้ไม่เซ็งค่ะ จะได้ไม่เซ็งค่ะ ดีเลยครับ แยกน้ำให้ด้วยครับ ดีเลยครับ แยกน้ำให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก็บเงินด้วยค่ะ เก็บเงินด้วยค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมดมีส้มตำไทยกับไก่ย่าง ทั้งหมดมีส้มตำไทยกับไก่ย่าง รวมเป็น120 บาทค่ะ รวมเป็น120 บาทค่ะ ฉันไม่มีเงินสดเลยค่ะ ฉันไม่มีเงินสดเลยค่ะ สแกนจ่ายได้ไหมคะ สแกนจ่ายได้ไหมคะ ได้ค่ะ สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ เช็คบิลไหมครับ เช็คบิลไหมครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ ทั้งหมด240 บาทค่ะ ทั้งหมด240 บาทค่ะ นี่ครับ นี่ครับ แบงค์ 1,000 บาทครับ แบงค์ 1,000 บาทครับ ได้ค่ะ นี่เงินทอน760 บาทนะคะ นี่เงินทอน760 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ